มื่อก่อนต้องบอกเลยว่าเป็นคนชอบกินเหล้าดื่มเหล้ามากเพราะว่ากินแล้วสนุกค่ะพี่ชอตเห็นหนูอย่างนี้นะคะเวลาที่หนูเมาแล้วเนี่ยหนูจะเต้นไม่หยุดเลยนะคะด้วยสนุกขึ้นไปอีกจะเต้นไม่หยุดจนถึงตี 2 ตี 3เลยนะคะเสร็จแล้วก็สาวปาร์ตี้นี่เองแล้วก็เวลาปิดกล้องเนี่ยเขาเลี้ยงเหล้าฟรีอ่ะต้องฟรีอีกแล้วเห็นไหมชอบกินจบฟรี ข่าวแล้วอะไรฟรี กินฟรีส่งฟรีดูหนังฟรีเหล้าฟรีเมาฟรีต้องไปค่ะแล้วก็ไปเป็นพอไปถึงก็พอเมาปุ๊บเนี่ยมายุรินขึ้นเลยร้องเพลงเป็นพิธีกรบนเวทีเขาไม่ได้เชิญนะขึ้นเองทำทุกอย่างครบค่ะประมาณนั้นแล้วก็เที่ยวอยู่ก็พักใหญ่เหมือนกันค่ะแบบแต่ว่ามีช่วงคือปาร์ตี้เลยไหมเป็นสาวปาร์ตี้เป็นสาวปาร์ตี้เพราะว่าเพื่อนปุ๊บเย็นปุ๊บโทรชวนให้กิ๊กไปนี่ไหมไปนี่ไหมไปทุกวันไปผับไปบาร์อย่างเงี้ยไปผับไปบาร์แล้วก็แดนซ์ตึงอย่างเงี้ยหรอกินเหล้ากินอะไรอย่างเงี้ยทายนึกไม่ออกเลยเนาะใช่อย่านึกเลยมันไม่ดีนะกุศลเลยสิกำหนดไม่ทันแต่ตอนนั้นจำได้ว่าสนุกมากแล้วก็จะมีอยู่แมตช์นึงอะค่ะกินทุกอย่างทุกขนาดหลายขนาดเกินไปอ้วกคลานเป็นหมาเลยไปอ้วกอยู่ที่แบบกลับบ้านแล้วไปอ้วกที่แบบโถส้วมอะแล้วตั้งแต่วันนั้นก็รู้สึกว่าฉันจะไม่ทำกินอะไรที่มันเยอะขนาดนี้อีกแล้วจะกินเป็นขนาดไปนั่นก็สิ่งที่เตือนใจคือทีละขนาดค่อยๆดีขึ้นทีละนิดค่อยๆดีขึ้นทีละนิดใช่แต่ว่าสภาพมันเลยนะจริงๆที่เขาบอกเมาแล้วเหมือนหมาเนี่ยมันจริงๆเลยนะคะคือมันยืนไม่ได้เพราะยืนแล้วมันก็มึนแล้วมันก็อ้วกแล้วมันแปลกว่าทำไมคนจะต้องกินเหล้าอะไรกันนักหนาเพราะว่ากินไปมันมีแต่ทำลายสุขภาพเงินก็เสียตื่นมาก็แฮงทำงานก็ไม่ได้ประสิทธิภาพที่ดีก็เลยรู้สึกว่าตอนนั้นตัวเองก็แอบแบบไม่ฉลาดนิดนึงที่ทำร้ายตัวเองตอนนั้นด้วยความเป็นเด็กอะค่ะก็รู้สึกว่าร่างกายแข็งแรงเราจะทำอะไร move ทางไหนมันทำได้หมดแต่เดี๋ยวนี้พอแก่ขึ้นอะเราก็รู้เลยว่าเรามีความเสื่อมมีความแก่เป็นธรรมดาใช่ไหมคะสมัยก่อนเนี่ยกิ๊กเนี่ยกินเหล้าจนถึงแบบตี 4 ตี 5นั้นนอน2 ชั่วโมง 7 โมงเช้าขับรถกลับบ้านไปอาบน้ำเสร็จแล้วไปทำงานต่อได้เลยเมื่อก่อนร่างกายมันยังเด็กมันยังทำได้นะคะแต่เดี๋ยวนี้ไม่สามารถแล้วมันมาหยุดได้ยังไงอะคะสุราเมรยะเนี่ยแหละค่ะสิ่งข้อ5ของเราก็หลังจากที่เป็นระยะแล้วก็มาหยุดได้หลังจากปฏิบัติธรรมครั้งที่2ค่ะตอนอายุ23 ปีตอนแรกไปปฏิบัติธรรมครั้งแรก19ค่ะแต่มาหยุดไหมตอนนั้นยังไม่อินเพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่ามันก็ธรรมะเป็นเรื่องของคนต้องบวชแต่ตอนนั้นก็มีศรัทธาขึ้นมานิดหน่อยนะคะแต่น้อยมากๆออกมาก็ยังกินเหล้าเหมือนเดิมแต่พออายุ23เนี่ยไปปฏิบัติธรรมครั้งที่2พอปฏิบัติธรรมครั้งที่2ปุ๊บเนี่ยศรัทธามากรักพระพุทธเจ้าสุดหัวใจแล้วก็รู้สึกว่ารู้แล้วว่าทำไมจะต้องรักษาศีล 5พระพุทธเจ้าอยากให้เรารักษาศีล 5เพื่อตัวของเราเองพอเขาให้ออกไปพูดหน้าห้องเหมือนกับพูดความรู้สึกว่าเรารู้สึกยังไงมาปฏิบัติธรรมหนูก็พูดเลยค่ะต่อไปนี้หนูจะเลิกกินเหล้าโอ้โหทั้งโยคีผู้ปฏิบัติธรรมทั้งครูบาอาจารย์แบบอนุโมทนาสาธุมันเลยกลายเป็นสัจจวาจาซึ่งตอนนั้นเรายังไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นคือตอนนั้นน่ะอินตอนที่พูดน่ะอินจริงๆนะคะแต่พอลงมาพูดเสร็จแล้วลงมานั่งรู้สึกว่าฉันพูดอะไรออกไปฉันจะทำได้จริงหรือเปล่าเพราะว่าฉันกินหนักมากก่อนนั้นวิดวิวมากค่ะก็หลังจากนั้นก็ต้องบอกเลยว่ามันไม่ใช่พูดปุ๊บแล้วเลิกได้เลยหนูก็ลงแดงอยู่ประมาณ2 ปีนะต้องใช้คำว่าลงแดง2 ปีเพราะว่ามันเปรี้ยวปากจริงๆเห็นแล้วมันอยากกินแต่ก็ไม่กินค่ะแต่ห้ามได้เอาอยู่แต่ก็เอาอยู่เพราะอะไรตอนนั้นต้องบอกว่าขอบคุณผู้จัดการส่วนตัวท่านนี้มากนะคะไม่เอ่ยนามว่าชื่ออะไรแต่ว่าท่านเป็นคนเหมือนมีซิกเซนส์แบบเป็นคนเหมือนว่าอยู่ๆเหมือนกับมีใครมาบอกก็จะเหมือนกับบอกเหตุการณ์ล่วงหน้าได้แล้วบังเอิญตอนนั้นอ่ะพี่เขาเป็นผู้จัดการกิ๊กแล้วตอนที่กิ๊กไปประกาศว่ากิ๊กเลิกกินเหล้าก็มาเล่าให้เขาฟังเขาก็บอกเฮ้ยกิ๊กถ้ากิ๊กพูดแบบนี้กิ๊กจะต้องถือสัจจวาจาทำให้ได้แล้วบังเอิญตอนนั้นเนี่ยมันมีงานต้องไปถ่ายละครที่ต่างจังหวัดแล้วไปขึ้นเรือเราจะต้องอยู่บนเรือสำราญเนี่ยตลอดระยะเวลาเป็นอาทิตย์เลยนะคะเขาก็สั่งกิ๊กเลยบอกว่าห้ามกินเหล้าเด็ดขาดนะสัญญาเอาไว้แล้วจำได้นะห้ามนะครั้งนี้พี่ห้ามกิ๊กเด็ดขาดต้องทำให้ได้นะกิ๊กก็ยังโกรธเขาอยู่เลยนะคะตอนที่เขาสั่งไปแบบทำไมล่ะอุตส่าห์ว่าไปขึ้นเรือพี่เขาก็ไม่ได้ไปด้วยกะว่าจะไปแอบกินซะหน่อยเขาดันมาสั่งแบบนี้ก็เลยก็เชื่อเขาแล้วกันแล้วพี่เชื่อไหมคะทริปนั้นน่ะมันก็เกิดเรื่องเป็นข่าวลงหนังสือพิมพ์คือเนื่องจากว่าดาราพอกินเหล้ากันมันก็มีเรื่องชู้สาวกันใช่แล้วก็มันก็เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาแต่กิ๊กเนี่ยไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นักข่าวโทรมาถามกิ๊กก็ไม่รู้เรื่องเพราะว่าพอถ่ายเสร็จปุ๊บเขาสั่งมาให้กิ๊กกินกิ๊กก็เข้าห้องนอนไม่รู้เรื่องคือเรื่องมันก็ไปเกิดในวงเล่ากันอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องบอกว่าโชคดีที่มีกัลยาณมิตรที่แสนดีอยู่ข้างๆแล้วก็คอยบอกคอยเตือนตลอดเวลามันก็เลยทำให้ช่วง2 ปีหลังจากที่เราให้สัจจวาจาไปแล้วเราก็เริ่มลงแดงน้อยลงเรื่อยๆจนในที่สุดวันนี้ก็อย่างที่เคยเรียนไปว่าเอาเงินเป็นแสนมากองก็จะไม่กินแม้แต่อึกเดียวเพราะว่ากิ๊กได้เห็นประโยชน์แล้วว่าการไม่กินเหล้านั้นมันทำให้ชีวิตของเรานั้นมีความสุขมากแค่ไหนแล้วก็
ร่างกายเราก็แข็งแรงมากขึ้น แล้วคนพูดว่าแหมนิดหน่อยเองกินข้าวสังคมค็อกเทลก็เสิร์ฟมาไม่ได้ถือว่ากินเหล้าหรอกมันแค่ปรุงมา ไม่อ่านค่ะพระอาจารย์ท่านนึงบอกว่าถ้าเรามีสติจริงเราจะไม่แตะเลยเราจะไม่ แล้วถ้ามัน กิ ผสมมาอยู่ในอาหารนะ ก็ถ้าเกิดว่าอยู่ในอาหารแล้วก็มันก็โดนความร้อนไปเรียบร้อยแล้ว เอาอย่างนั้น อย่างนั้น ก็ โอเค ไม่ได้มีเจตนา ไม่ได้มี ใน เจ ชิง ตนาใช่ค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าไปถึงร้านอาหารแล้วมีเมนูอะไรที่มันแอบมีผสมนิดๆหน่อยๆกิ๊กก็พยายามเลี่ยงนะ แต่ยกเว้นว่าหูเมนูนี้มันอร่อยมาก มันจะต้องสั่งอันนี้อีกเรื่องหนึ่ง Club Friday